ไม่หมดค่ะเพราะไรฝุ่นไม่ตายด้วยน้ำอุณหภูมิปกติการซักจะช่วยช้าล้างสารก่อภูมิแพ้ออกไปได้เช่นมูลของไรฝุ่นเศษซากที่สะสมตามผ้าปูและปลอกหมอนแต่ไรฝุ่นตัวจริงส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่บนผ้าปูหรือปลอกหมอนมันจะซ่อนอยู่ในเนื้อของที่นอนและหมอนซึ่งการซักทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ดังนั้นการซักผ้าปูเนี่ยจะช่วยลดอาการแพ้ได้บางส่วนแต่หากอยากกำจัดไรฝุ่นให้หมดจริงๆควรทำความสะอาดที่นอนแบบ Deep Clean อย่างน้อยทุก6 เดือนนะคะ NCS